สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวมมินิซีรีส์ภาคไทยมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะสำหรับใครที่มีเวลาน้อยหรือชอบดูซีรีส์ที่ไม่ยาวมากแถมภาคไทยแอดก็แนะนำเลยส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีมินิซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะแต่งอีกครั้งให้รักเราเป็นนิรันดร์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด31ตอนนะคะที่ก็ได้พระเอกหนุ่มงานดีอย่างเหรินซื่อหาวมาประกบคู่กับจางชูหานเล่าเรื่องราวของมีซูเซียหรือฮวารัวอี้หุ้นหนูใหญ่ตระกูลฮวาหญิงสาวที่ได้รับข่าวร้ายว่าคนรักของเธอเสียชีวิตทั้งที่อีกไม่กี่วันก็จะแต่งงานทำให้เธอจมอยู่กับความเศร้าและความเสียใจมาโดยตลอดจนวันหนึ่งเธอได้พบกับเขาชายที่มีหน้าตาเหมือนคนรักเธอทุกอย่างซึ่งก็คือลูเนียนไปน้าชายที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศที่เต็มไปด้วยความลับที่เขาไกลเธอเพราะมีแผนการโค่นล้มตระกูลฮวาอีกทั้งใช้ตัวตนของลูอีนักธุรกิจหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลในวงสังคมช่วยเธอกอบกู้สถานการณ์วิกฤตแบนเครื่องประดับของคู่มั่นที่เสียชีวิตไปทำให้เธอแอบหวังลึกๆว่าอยากให้เป็นเขาทั้งจริงชิงคู่มั่นที่เธอรักสุดหัวใจจึงพยายามเข้าใกล้เขาเพื่อหาความจริงรุกหนักขนาดนี้พอจะอดใจไหวไหมตามไปลุ้นกันนะคะว่าความจริงของเรื่องราวทั้งหมดคืออะไรและความรักของทั้งคู่จะจบลงแบบไหนเรื่องต่อมาค่ะเงามืดใต้แสงจันทร์ขาวเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด24ตอนที่ได้พระเอกหนุ่มหล่องานดีอย่างตายเก่าเจิ้งมาประกบคู่กับหูอี้เหยาเล่าเรื่องราวของเหออันร้านคู่หนูตระกูลเหอตระกูลนักธุรกิจใหญ่ในหลวนเฉิงรวมไปถึงแหล่งเหมืองทองที่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ซึ่งแม่ของพระเอกได้เข้ามาเป็นคุณนาย3ของตระกูลทำให้เธอมีศักดิ์เป็นน้องสาวของเขาซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตกหลุมรักกันแต่ต่อมาแม่ของเขากลับต้องตายอย่างไม่เป็นธรรมในตระกูลเหอและเธอไปมั่นกับคนอื่นเพียงเพราะผู้เป็นพ่อมองว่าเขาต่ำต้อยและพี่น้องไม่สามารถของรักกันได้จึงให้เธอตัดขาดกับเขา5 ปีต่อมาเขาปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะผู้บัญชาการหนุ่มหล่อแห่งหลวนเฉิงพร้อมทั้งจับกุมพ่อของนางเอกและบังคับให้เธอแต่งงานกับเขาเพื่อต้องการทำลายตระกูลเหอให้เสื่อมเสียและให้เธอได้รับรู้ถึงการสูญเสียคนรักอย่างที่เขาเคยเจอทำให้เกิดเป็นความรักปนแค้นที่สุดแสนจะเร่าร้อนรวมไปถึงเรื่องราวเบื้องหลังของกองทัพและการกลับมาของน้องชายต่างสายเลือดที่หายไปซึ่งจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะสุคนซ่อนกลิ่นเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด28ตอนที่ได้พระเอกหนุ่มอย่างหลินเจ๋อหุ้ยมาประกบคู่กับทางเจียวเหวินเล่าเรื่องราวของลินหวานแย้วที่เธอเป็นบุตรสาวในตระกูลเก่าแก่ที่เมื่อ20ปีก่อนเป็นตระกูลที่ทำเครื่องหอมอันดับ1ของเมืองเจียงแต่กลับโดนพ่อบ้านจ้างซึ่งก็คือพ่อของพระเอกวางเพลิงหุบทรัพย์ทำให้เธอกลายเป็นเด็กสาวกำพร้าชั่วข้ามคืนหลายปีผ่านไปเธอปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะสาวใช้ตระกูลจางโดยร่วมมือกับเขาจ้างหานอี้คุณชายใหญ่ผู้มีความสามารถในการทำเครื่องหอมเขาตาบอดและถูกคนในตระกูลกลั่นแกล้งเสมอเพื่อแก้แค้นและทวงทุกอย่างที่เป็นของเธอกลับคืนมาแต่ทว่ามันกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคมากมายแต่มันกลับทำให้พวกเขาจับมือกันแน่นกว่าเดิมตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เรื่องต่อมาค่ะเมื่อหัวใจห่างไกลรักเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด31ตอนซึ่งก็ได้คู่พระนางอย่างเหรินซื่อหาวมาประกบคู่กับลีซิงเหยาเล่าเรื่องราวของเซิ่งเมียนที่เมื่อ3 ปีก่อนได้จดทะเบียนสมรสกับเขาฟูเยียนเฉิงเพราะปู่ของเขาอยากจะตอบแทนบุญคุณของเธอแต่พวกเขากลับไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเพราะพระเอกไม่ชอบเธอและคิดว่าที่แต่งเข้ามาก็เพื่อหลอกเอาเงินจากตระกูลของเขาจึงให้คนอื่นดำเนินการแทนวันหนึ่งทั้งคู่กับถูกวางยาให้มีวันไนท์สแตนด์ด้วยกันแต่
แต่พระเอกก็เข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงอย่างว่าอีกแต่ต่อมาสตูดิโอของเธอกับมีปัญหาเรื่องเงินเธอจึงใช้ตัวตนของเพนนีนักออกแบบสาวสวยมากความสามารถเพื่อประมูลโครงการสร้างเรือนหอของพระเอกได้สำเร็จซึ่งพอทั้งคู่ได้ทำงานร่วมกันก็ทำให้พระเอกตกหลุมรักเธอหนักมากจนต้องการที่จะหย่ากับภรรยาที่จดทะเบียนไปเมื่อ3 ปีก่อนโดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งคู่คือคนคนเดียวกันตามไปลุ้นกันนะคะว่าท่านประธานโบคนนี้จะรู้ความจริงเมื่อไรเรื่องต่อมาค่ะหยาดฝนแห่งรักเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด30 ตอนที่ได้คู่พระนางยางตายเกาเจิ้งมาประกบคู่กับเฉินฟังถงเล่าเรื่องราวของปู้เยียนคุณหนูตระกูลปูผู้ร่ำรวยสวยฉลาดและรักในศักดิ์ศรีแต่กลับถูกวางยาให้มีสัมพันธ์กับเขาเหอวีเฉินนักมวยหนุ่มหล่อที่ชนะการแข่งขันมวยชิงแชมป์โลกก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยส่วนเขาก็ถูกกล่าวหาว่าล้มมวยทำให้โดนแบนไม่สามารถขึ้นชกได้อีกเขาจึงทำได้แค่ชกมวยใต้ดินเป็นอาชีพเสริมเพื่อรักษาอาการป่วยของแม่6 ปีผ่านไปเธอกลับมาพร้อมกับลูกแฝดชายหญิงและเข้าหาเขาอีกครั้งโดยเธอเสนอเงินหลายล้านเพื่อให้เขาแต่งงานกับเธอ3 เดือนและมีลูกกับเธอให้ได้เพราะต้องการช่วยลูกชายของเขาที่กำลังป่วยโดยที่ไม่ต้องการให้เขารู้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของเขาแต่ความใกล้ชิดนี้กับก่อเกิดเป็นความรักจริงๆขึ้นมาอีกทั้งมันได้ค่อยๆนำพาพวกเขาให้ได้รู้ความจริงของเรื่องราวในอดีตที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องต่อมาค่ะตกหลุมรักเกินห้ามใจเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด24 ตอนซึ่งก็ได้คู่พระนางอย่างจือเสวียนมาประกบคู่กับเจ้าอันตี้เล่าเรื่องราวของเจียงเยาที่เธอเพิ่งจบจากเมืองนอกแต่กลับถูกเลือกให้เป็นสายลับขององค์กรวิหกเหินที่คอยสืบและกำจัดคนที่ทรยศประเทศโดยสมคบคิดกับฝ่ายตรงข้ามซึ่งก็คือญี่ปุ่นเพื่อคืนความสงบสุขให้กับคนในประเทศเธอปรากฏตัวเป็นสาวงามในการประมูลในร้านแห่งหนึ่งเพื่อให้เป้าหมายประมูลตัวเธอไปแต่แผนของเธอกลับพังลงเพราะคนที่ประมูลเธอได้เป็นเขาแม่ทัพน้อยแห่งเจียนเป่ยชื่อเยี่ยนโจอดีตคนรักเมื่อ5 ปีก่อนที่ตอนนั้นเธอเข้าหาเขาเพราะภารกิจแต่เขากลับรักและเชื่อเธอหมดหัวใจครั้งนั้นเธอทำภารกิจสำเร็จแต่กลับทำให้พ่อของเขาต้องตายส่วนเขาเองก็หายสาบสูญดังนั้นการปรากฏตัวของเขาในครั้งนี้ก็เพื่อเอาคืนเธออย่างสาสมแต่ยิ่งเขาใกล้เธอมากเท่าไรกับพบว่าความรักที่เขามีให้เธอมันกลับไม่เคยหายไปและยังได้รู้อีกว่าเธอเองก็มีใจให้เขาแต่เรื่องราวมันกลับไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะต่อมาเธอได้รับภารกิจให้ฆ่าเขาตามไปลุ้นกันนะคะว่าระหว่างหน้าที่และหัวใจแบบไหนที่พวกเขาจะเลือกเรื่องต่อมาค่ะปริศนาวิวาวาทเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด29 ตอนที่ได้คู่พระนางอย่างฝันจื้อซินมาประกบคู่กับหยางวีซี่เล่าเรื่องราวของเขาเสี่ยงถิงตงทายาทตระกูลดังที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุอยู่ในขั้นโคม่าทำให้เธอผู้เป็นคู่มั่นของเขาได้บังเอิญพบกับเย่รันน้องชายผู้ลึกลับที่มีหน้าตาเหมือนกับเขาทุกอย่างดังนั้นจึงขอร้องให้เขาช่วยเธอโดยการปลอมตัวเป็นพี่ชายเขาไปแทรกซึมและสืบหาปมเหตุในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยเชื่อว่ากลุ่มคนที่พี่ชายของเขาเคยเข้าไปพัวพันน่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังตามไปลุ้นกับพวกเขากันค่ะว่าใครกันแน่นะคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงเรื่องต่อมาค่ะกุหลาบซ่อนไฟเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด24 ตอนที่ได้คู่พระนางอย่างสุยหยางห้าวมาประกบคู่กับตวนซิงควีเล่าเรื่องราวของซ่งอีหญิงสาวที่สูญเสียผู้เป็นแม่ไปยังมีเงื่อนงำพร้อมกับการปรากฏตัวของเขาเซียวฝันวีที่เขามาปกป้องเธอในฐานะน้าแต่เธอกับตกหลุมรักเขาจนสารภาพรักซึ่งนอกจากเขาจะปฏิเสธเธอแล้วยังส่งเธอไปเรียนต่างประเทศอีกและเมื่อเธอกลับมายังพบว่าหุ้นของแม่เธอตกไปเป็นของเขาทำให้เธอมองว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวและเลือดเย็นจึงทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทที่แม่เธอเคยทำโดยไม่สนใจคำห้ามปรามของเขาดังนั้นเพื่อปกป้องเธอเขาจึงใช้แผนแต่งงานมาบังหน้าแต่เธอกับคิดว่าเขาคอยบงการชีวิตจนปราศจากอิสระทำให้เธออยากอยู่ให้ห่างจากเขาแต่
แต่แผนการทุกอย่างที่เธอคิดกลับถูกเขาจับได้หมดและการกลับมาใกล้ชิดกันในครั้งนี้มันก็ได้ทำให้ใจของเขาเต้นแรงกับเธออีกครั้งทั้งมันยังได้ค่อยๆนำพาเธอไปพบกับเรื่องราวความขัดแย้งและปมที่ซ่อนงำไว้เกี่ยวกับการตายของแม่เธอว่าเกิดจากการวางแผนของใครบางคนเรื่องต่อมาค่ะสัญญาหัวใจให้เธอเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด24ตอนที่ได้คู่พระนางยางหวังเสวียนมาประกบคู่กับผู้วีทงเล่าเรื่องราวของซางกวนชูเซียที่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอต้องสูญเสียครอบครัวและได้รับการช่วยเหลือจากเขาให้หนีไปและถูกรับเลี้ยงในครอบครัวใหม่โดยใช้ชื่อว่าเฟิงตงตงที่แม่เลี้ยงพยายามให้เธอแต่งงานกับเศรษฐีสูงวัยจนเธอพัดตกน้ำทำให้ความจำบางส่วนของเธอกลับมาและคนที่ช่วยเหลือเธอก็คือเขาวินซูประธานหนุ่มหล่อที่พยายามตามหาเธอมาตลอด15ปีและเพื่อต้องการสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตเธอจึงสมัครเป็นคนรับใช้เพื่อเข้าไปในตระกูลพ่อของเธอแต่เพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายเกินไปเขาจึงได้ยื่นข้อเสนอให้เธอมั่นหมายกับเขาเพื่อร่วมมือกันหาความจริงสิ่งมันก็ได้กลายมาเป็นความรักต่างวัยที่ใจฟูสุดๆมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายค่ะผูกชะตารักข้ามมิติเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด16ตอนที่ได้คู่พระนางอย่างฝานจื้อซินมาประกบคู่กับถูปิงเล่าเรื่องราวของหยวนเซี่ยเลขาสาวคนเก่งของเว่ยจือชีประธานบริษัทหนุ่มหล่อเพลย์บอยที่11ปีก่อนพ่อของเขาได้เสียชีวิตไปทำให้เขาต้องใช้ชีวิตไปวันๆปกปิดความสามารถที่แท้จริงไว้เพื่อตบตาศัตรูผู้ไม่หวังดีและรอให้ถึงวันที่เขาได้รับการโอนหุ้นของบริษัทโดยมีเธอเลขาส่วนตัวคนเก่งที่คอยจัดการทุกอย่างให้แต่การทำงานอยู่ข้างกายเขากับเริ่มทำให้เธอตกอยู่ในอันตรายเขาจึงตัดสินใจไล่เธอออกเพื่อเป็นการปกป้องเธอทั้งยังให้เพื่อนหมอโกหกเธอว่าเป็นโรคร้ายแต่ท่ามกลางความเสียใจที่ท้าโถมเธอกลับได้รับสายจากผู้ชายที่อ้างว่าโทรมาจากอนาคตเพื่อช่วยเธอให้รอดพ้นจากอันตรายและย้ำให้เธออยู่ข้างกายเขาเว่ยจือชีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทำให้เธอได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเว่ยจือชีต้องการที่จะปกป้องเธอตามไปลุ้นกันนะคะว่าเขาจากอนาคตจะสามารถช่วยเธอเปลี่ยนแปลงอดีตครั้งนี้ได้หรือไม่เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมินิซีรีส์ภาคไทยที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย